ดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับผมพบพ่อกับลุงนี่อีกแล้วนะครับพี่น้องมาครับวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวครับโอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับผมพี่น้องร้อนๆเลยแซ่บๆน้ำกันครับผมอืมหอมหอมเครื่องครับนี่นะครับพี่น้องอู้แซ่บๆขนาดมาแซ่บๆกับลุงนี่ครับพี่น้องมาแซ่บคักขนาดแซ่บคักพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่มคักขนาดพี่น้องสดหอมแซ่บมีอย่างข้อ
ซ่บครับน้ำเข้มข้นดีนะครับพี่น้องโอ้โหแซ่บก๋วยเตี๋ยวน้ำตกข้นๆนะครับแซ่บคักขนาดพี่น้องอยากให้พี่น้องมาชิมน้ำกันเด้ครับพี่น้องแซ่บอีดีคลิปนี้ขอฝากไว้สักนี้นะครับพี่น้องเพียงแค่กด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้น้องดิ๊กนะพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนของน้องดิ๊กแล้วนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมพี่น้องที่เขามารับชมเขามาติดตามน้องดิ๊กนะครับผมมาเป็นกำลังใจให้น้องดิ๊กนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องน้องดิ๊กก็บ่มีหยังตอบแทนมีแต่แนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินคือเก่านะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้องเอาขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีความสุขหลายอย่าเจ็บอย่าไข้โรคภัยก็อย่าได้มีคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาแบมือก็ขอให้ได้แก้วมณีโชตนะครับผมโทษให้ก็จะได้บ่พลาดนะครับพี่น้องสวัสดีครับผม